หัวเหมากินเหอเสี่ยวชิงวาชิงวาผ้าขนหนูลายดอกไม้และกบน้อยชิงวามามาเก๋ยเสี่ยวชิงวาไม่เลยอีเถียวหัวเหมาจินเสี่ยวชิงวาเฟยฉางสี่หวนทาเหมยเทียนตูย่งเจ้อเถียวเหมาจินสีเหลี่ยนชาโสแม่กบซื้อผ้าขนหนูลายดอกไม้ให้กบน้อยและกบน้อยชอบมันมากเขาล้างหน้าและเช็ดมือของเขาด้วยผ้าขนหนูผืนนี้ทุกวันจื้อเต้าอยู่อี้เทียนเสี่ยวชิงวาใจชาเหลี่ยนซื้อเหวินเต้าอี้กู่ก้ายเว่ยเสี่ยวชิงวาอู่เจอปีจื่อสัวหนีเจินจ้างว่าอีโฮ่จ้าเย่ปูย่งหนีสีเหลี่ยนเลอจนกระทั่งวันหนึ่งกบตัวน้อยได้กลิ่นแปลกๆขณะเช็ดหน้ากบน้อยจับจมูกแล้วพูดว่าเจ้าสกปรกมากเลยฉันไม่ต้องการใช้เจ้าล้างหน้าอีกแล้วหัวเหมาจีนเหินเว่ยชี้ตุ้ยเสี่ยวชิงวาสัวหนีจื้อกู้จื้อจีสีเหลี่ยนชาโสชงหลายเย่ปู้เก๋ยหัวสีเจ้าหนึ่งก้ายหัวมาผ้าขนหนูรู้สึกเสียใจมากและพูดกับกบตัวน้อยว่าคุณแค่ล้างหน้าและเช็ดมือแต่ไม่ยอมอาบน้ำให้ฉันคุณจะมาโทษฉันได้ยังไงเสี่ยวชิงวาทิ้งเลอหัวเหมาจินเตอหัวโฮซิวหงเลอเหลี่ยนทาเหลียนหมางเกยหัวเหมาจินสี่เลอเก้อเจ้าหัวเหมาจินเย่าเปี้ยนกันจิ้งเลอกบตัวน้อยอายจนหน้าแดงเมื่อได้ยินผ้าขนหนูพูดมันรีบอาบน้ำให้ผ้าขนหนูผ้าขนหนูลายดอกไม้ก็กลับมาสะอาดอีกครั้งหนึ่งเหนอหน้าเสียงเตอเว่ยเต้าอ่าเสี่ยวชิงว่าเกาซิ่งเตอสัวเจอหัวเหมาจินไก่ซินตี้เสี่ยวเลอเนื้อกินหอมจังเลยกบน้อยพูดอย่างมีความสุขผ้าขนหนูก็ยิ้มอย่างมีความสุขถ้าท่านชอบกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ